สวัสดีครับสวัสดีค่ะ น้องแอ ส น วัสดีท่านผู้ชมนะคะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการยุทธทัศแบททีวีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Picture Project Studio เราอยู่กับอาจารย์ยงยุทธคสาวงศ์นั่นเองค่ะ ยินดี ที่ ครับ มีฝีมือด้านการถ่ายภาพอันดับต้นๆเลย ขอบคุณที่ ถ่าย ชม แล้ว กัน นะคะวันนี้อาจารย์ไม่มาคนเดียวอาจารย์มาพาน้องแมวเหมียวมาด้ ขอน วย แก่นนะครับชื่อเสียงโด่งดังครับต่อไปจะเป็นดารา นี่หนูใส่ชุดสีเดียวกับน้องขอน โอ แก่น เค นะคะ มีศักดิ์เป็นพี่ ค่ะซึ่งแน่นอนวันนี้หนูมาก็อยากจะมีคำถามเกี่ยวกับกล้องทัศแบทเนี่ยค่ะว่ารูปร่างลักษณะของกล้องหน้าตาแบบเนี้ยมันใช้ยังไงคะแล้วมีกี่รุ่นคะ โอเคแรกๆเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจเรื่องของกล้องทัศน์กันก่อนนะครับว่าเป็นกล้องขนาดกลางหรือกล้อง medium format จริงๆมันมี small format ที่เรารู้จักกันดีใน SLR เป็นกล้องทั่วๆไปนะครับแล้วก็มี medium format ซึ่งมีขนาดของฟิล์มที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีใหญ่กว่านี้อีกเป็น large format นั้นก็เอาว่าเดี๋ยวให้ไปศึกษาช่องทางอื่นแล้วกันนะครับก็เล่นนะสำหรับของเราเนี่ย3 ปีก็ไม่จบครับจริงๆแล้วสำหรับตัวออกแบบมาหรือกล้องที่มีคุณสมบัติที่ดีคือต้องสามารถถอดประกอบได้หรือปรับเปลี่ยนได้นะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วในการทำงานและก็มีประสิทธิภาพจริงๆถ้าสำหรับตอนที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2500 หรือปี 2,500 ใช่ก็ ยาวนานมาก ใช่60-70 ปีแล้วนะครับความจริงเขาผลิตมาก่อนเนี่ยนะแต่รุ่นที่สร้างชื่อเสียงให้เขาคือรุ่น 2,500 ปี 1957 นะครับ แล้วอย่างรุ่นที่หนูกับอาจารย์ถืออยู่เนี่ยเป็นรุ่นอะไรคะ เขาเรียกว่า 500 ซีรีส์ครับในแต่ละ 500 ซีรีส์เนี่ยก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างกัน 500 คือ V นะครับเพราะ V ของมันก็คือจะมีอย่างเช่น V ของหนูก็จะเป็น V 503ก็คือ 500 V ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น500 cm แล้วข้อห้ามและควรระวังเกี่ยวกับเรื่องกล้องเนี่ยมันมีไหมคะ โอ้จำเป็นมากๆเลยอันดับแรกเลยนะครับเรามาดูส่วนประกอบของกล้องก่อนว่ามันมีอะไรบ้างก่อนที่จะไปดูว่ามันควรทำอะไรหรือมันควรจะไม่ทำอะไรเพื่อไม่ให้กล้องน็อกหรือว่าเรายังสามารถใช้งานได้หรือตรวจสอบว่ามันติดขัดอะไรเป็นพื้นฐานเบื้องต้นหรือไม่นะก็ อย่างนั้นเรามาดูกัน ได้เลยค่ะอันนี้คือส่วนประกอบของเลนส์มีเลนส์นะเป็นส่วนประกอบหลักแล้วก็มีตัวบอดี้แล้วก็ต้องมีฟิล์มแมกกาซีนฟิล์มแมกกาซีนคือที่ตลับใส่ฟิล์มนะครับย้อนกลับไปที่ปี 2500 นะครับคือเมื่อ 59 ปีที่แล้วทัศแบทออกแบบมาให้สามารถถอดเฟิล์มที่ใส่เลนส์ได้อย่างง่ายดายใช่ครับ ง่ายมากเลยนะคะ ได้ง่ายมากเลยแล้วยังสลับกันใช้ได้ของครูกับของแอนก็ยังสามารถสลับกันใช้ได้กล้องคนละตัวนี่คนละอันก็ยังสามารถใช้งานกันได้นะครับอันนี้ไม่ใช่มายากลฟิลิปที่ทำได้จริงๆนะครับ ใช่ค่ะมันน่าทึ่งมาก ใช่เลนส์ก็ถอดเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายลองดูนะครับมันมีปุ่มถอดเลนส์อันนี้คือปุ่มชัตเตอร์นะครับอันนี้คือช่องมองภาพเอาไว้หาระยะชัดดูว่าหน้าหนวดของแบบเราโอเคดีดูหล่อดูสวยดูหมวยพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับขยายได้ด้วยนะครับด้วยตัวแมกนิฟายเออร์ ตัวนี้ นะครับ เอง ใช่พับเก็บอย่างง่ายดายนะครับเป็นกดลงไปแล้วก็ปิดบานพับนะครับอันนี้คือลักษณะเด่นของทัศแบทนะครับถอดเลนส์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสง่ายๆเลยนะ ถอดโดยกดปุ่มนี้ ใช่กดปุ่ม แล้วก็หมุน ถอดเลนส์ใช่หมุนทวนเข็มนาฬิกาใช่ครับเรามาดูอันนี้คือส่วนประกอบอันที่1คือตลับใส่ฟิล์มถูกไหมครับอันที่2คือบอดี้ ตัวนี้ บอดี้ใช่บอดี้คือ camera body ก็คือตัวที่แสงส่องผ่านเข้าไปยังผ่านบอดี้ไปยังฟิล์มนะครับประมาณอย่างนี้ แล้วตัวนี้คืออะไรล่ะคะ โอเคอันนี้คือที่ขึ้นฟิล์มแครงหรือข้อเหวี่ยงหรือตัวเหวี่ยงเพื่อที่จะขึ้นเฟรมต่อไปนะครับนี่คือหลัก หมุน ๆใช่แล้วจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ด้านข้างอันนี้คือ mirror lock up mirror lock up คือกระจกล็อกภาพนะครับคือการไม่ให้กล้องสั่นมีฟังก์ชัน professional ทุกอันเลยที่มีนะครับเช่นกดขึ้นปุ๊บมันก็จะล็อกอย่างนี้ก่อนทำให้เราสามารถถ่ายภาพ แล้วอย่างตัวเลนส์เนี่ยค่ะ ครับตัวเลนส์โอเคตัวเลนส์ประกอบไปด้วยshutter speed เราจะเห็นว่า shutter speed ที่เป็นตัวเลขบอกตัวแถบด้านบน1 2 4 8 15 30นะครับตัวข้างล่างเป็น f stop นะครับ f stop คืออะไร f stop คือตัวที่ให้แสงผ่านได้ shutter speed คือตัวควบคุมให้แสงเข้ามากน้อยนะครับแล้วสามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากนะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วมีวิธีการเก็บรักษายังไงบ้างคะ อันดับแรกเลยนะครับหลังจากที่เราเอาออกมาทำความสะอาดหลายคนเผลอเลยนะครับอย่างเช่นกดไปแล้ว
นะครับอันนี้กระจกยังปิดอยู่ อ๋อค่ะ อันนี้ใส่เลนส์เข้าไปไม่ได้ครับแอนเพราะว่ามันจะล็อกทันทีอย่าฝืนเด็ดขาดเลยต้องขึ้นชัตเตอร์ซะก่อนก็คือให้กระจกมันเลื่อนลงมาอย่างนี้ ต้องเลื่อนกระจกเข้ามาก่อนให้มันมี ใช่ครับอย่างเงี้ยในสภาวะอย่างนี้เราสามารถใส่เลนส์กลับเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าอย่างนี้เราลั่นชัตเตอร์ไปแล้วเราไม่สามารถใส่เลนส์เข้าไปได้คือใส่เข้าไปได้จริงเราจะมีปัญหาในการถอด มันจะถอดยากใช่ไหม ถอดไม่ได้เข้าไม่ได้จะเป็นปัญหาเลย ฉะนั้น ส ต้ อ อง ง ชั้น ระวังนะคะ ต้องระวัง ต้อง ใช่ ใช้ ครับ ให้ถูกนะ เลนส์ก็เหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราส่องแล้วแสงทะลุผ่านอย่างนี้ ให้ใส่เข้าไปได้ครับเพราะบางทีมันจะมีบางกรณีซึ่งเลนส์ชัตเตอร์มันลั่นไปแล้วพอมันลั่นไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะทำยังไงดีเราก็ต้องให้อยู่ในสภาวะของเลนส์ที่มันเปิดนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับและกรณีที่มันลั่นเกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากอุบิเหตุนะครับซึ่งมันจะลั่นปิดอย่างเงี้ยในกรณีอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะใส่เข้าไปในตัวกล้องเพราะว่าจะมีปัญหาแน่นอนถึงแม้ว่ากระจกเราจะเปิดขึ้นแล้วก็ตามนะครับและเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่ากระจกมันอยู่ในสภาวะอย่างนี้เลนส์ขึ้นชัตเตอร์แล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ในตัวบอดี้เราลองลั่นเทสดูแล้วเป็นแบบนี้เราถึงจะใส่ ประกอบเข้าไปได้ กลับเข้าไปได้ครับไม่งั้น คือใส่เข้าไปได้เลย อย่างนี้ที่บอดี้ได้แต่ที่เลนส์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเลนส์มันลั่นชัตเตอร์ไปแล้ว วิธีแก้ง่ายนิดเดียวครับด้วยการใช้เหรียญบาทนะครับเหรียญบาทเนี่ยมันมีบาทตรงนี้อยู่และเนี่ยอันนี้คือลักษณะอย่างนี้คือเลนส์ที่มันปิดงั้นเราดูว่าเราจะขึ้นชัตเตอร์ด้วยมือด้วยการทำแบบนี้นะครับเราต้องมั่นใจว่าครับใช่จะต้องบิดจนสุดข้อมือเลยทีเดียวเพื่อให้ชัตเตอร์ที่เลนส์เนี่ยทำงานนะครับเราจึงจะสามารถใส่ไปตัวใส่ในตัวบอดี้ได้ข้อพึงระวังอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมครับบอดี้เองก็ต้องอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะลั่นชัตเตอร์ด้วยเช่นกันในสภาวะอย่างนี้ห้ามใส่โดยเด็ดขาดนะครับถึงแม้ว่าเราจะขึ้นชัตเตอร์ที่เลนแล้วก็ตามนะครับไม่งั้นแอนจะอยากได้รูปทะเลสวยๆฟินมากตอนนี้แอนอาจจะอาจจะช็อกแล้วอยากจะโดดลงทะเลไปเลยนะนี่เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้อยู่ในสภาวะแบบนี้ถึงจะจะใส่เข้าไปได้แล้วก็ถ่ายได้ด้วยนี่คือข้อพึงระวังคนที่ใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะใช่มีข้อพึงระวังแค่นี้เองนะครับอีกอันนึงก็คือดาร์กสไลด์เราจะลั่นชัตเตอร์ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องถอดดาร์กสไลด์ออกมาก่อนเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยใช่ไม่งั้นเราจะกดชัตเตอร์ไม่ลงนะครับอันนี้เราจะต้องใส่ดาร์กสไลด์เข้าไปเมื่อเราต้องการจะถ่ายเราก็ถอดดาร์กสไลด์ออกมานะครับเราถึงจะสามารถลั่นชัตเตอร์ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมกดไม่ลงก็มีปัญหาหรือเปล่าบางทีก็ต้องถามว่าถอดดาร์กสไลด์หรือยังอย่าลืมถอดก่อนถ่ายนะคะใช่ถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเหตุผลอะไรทราบไหมครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายแล้วเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยแสงมันสามารถซึมเข้าไปได้มันใช่มันอาจจะทำให้มีความสุขนี่ทำไมล้างผ้าออกมาแล้วแบบแสงมันรั่วหรือแม้แมกกาซีนไม่ดีใช่คือฟิล์มมันจะมีปัญหาเลยครับใครอยากจะติดตามเนี่ยสามารถติดตามอาจารย์ได้แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับกล้อง Hasselblad ได้เพิ่มเติมที่ YouTube Channel ยุทธ Hasselblad นะคะแล้วก็แฟนเพจ Facebook Hasselblad ไทยค่ะงั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงได้รับความรู้เช่นกันยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะติดตามรายการของเราในตอนต่อๆไปด้วยนะคะครับผมขอบคุณครับ